ดูนะครับพระคัมภีร์หนังสือที่เปลี่ยนชีวิตของเรานะพระคัมภีร์ที่เป็นหนังสือเปลี่ยนชีวิตของเราเป็นหนังสืออย่างไรหนึ่งนะเป็นหนังสือที่มีสิทธิอำนาจของถ้อยคำนะสิทธิอำนาจของถ้อยคำนะในข้อแรกนะครับในอะไรมาระโกใช่ไหมมีข้ออะไรครับมาระโกนะครับ1 2 3ข้างบนมีใช่ไหมเจอเลยครับอ่านครับพระเยซูจึงตรัสตอบเหล่าสาวกว่าจงเชื่อในพระองค์เถิดเราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าผู้ใดจะสั่งภูเขานี้ว่าจงลอยไปลงทะเลและไม่ได้สงสัยในใจแต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามที่สั่งนั้นก็จะเป็นตามนั้นจริงเหตุฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่าขณะเมื่อท่านจะอธิษฐานพระเจ้าขอสิ่งใดจงเชื่อว่าได้รับและท่านจะได้รับสิ่งนั้นในปีตอนนี้มีตรงไหนที่บอกว่าถ้อยคำหรือเป็นคำมีไหมมีไหมนะจงลอยไปเป็นถ้อยคำนะหรือถ้าง่ายๆก็คือถ้าผู้ใดสั่งก็คือพูดออกมาไงเนี่ยเป็นถ้อยคำนะจงลอยไปแน่นอนตรงนี้เป็นถ้อยคำแล้วนะครับมันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงนะโดยความเชื่อก็จะเป็นงั้นเพราะถ้อยคำของเรามีสิทธิอำนาจคำพูดพระคัมภีร์มีหลายตอนได้พูดถึงเยอะแยะมากมายตลอดพระคัมภีร์ให้เราเห็นว่าคำพูดมีฤทธิ์เดชนะแล้วก็คำพูดพระคัมภีร์ในสุภาษิตหรืออะไรที่ผมใช้อยู่หลายครั้งความเป็นความตายอยู่ที่ลิ้นหรือถ้อยคำและในยากอบก็บอกว่าเราสามารถจะอวยพรใครหรือจะจุดไฟหรือแช่งด่าเป็นไฟนรกก็ได้เห็นไหมถ้อยคำของคนโดยพระเจ้าสร้างเราพระเจ้าให้ถ้อยคำเรามีอำนาจยิ่งถ้าเป็นถ้อยคำของพระเจ้ายิ่งมีอำนาจเมื่อเราพูดด้วยความเชื่อนะในตอนนี้จึงบอกว่าสั่งภูเขาให้เลื่อนไปมันก็จะไปแต่บางคนภูเขามันเข้ามาหาเราเพราะอะไรรู้ไหมคิดถึงแต่มันหรือบ่นนะนั้นมันไม่ได้สั่งมันไปนะคุณบ่นแบบไหนภูเขาเข้ามาหาคุณแค่นั้นแหละจนในสุดบางคนจะถูกภูเขาทับตายก็มีมันไม่ใช่ไปมันเข้ามาหาเราเรื่อยเพราะเราไปคิดถึงแต่มันแล้วไปพูดแต่สิ่งนั้นอ่ะมันทำไมอย่างนั้นมันเป็นอันนี้มันอันนั้นมันก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่ตรงนี้ว่าสั่งให้ออกไปนะก็ในมัทธิวบทที่12ครับแต่เราบอกท่านทั้งหลายว่าคำที่ไม่เป็นสาระทุกคำซึ่งมนุษย์พูดนั้นมนุษย์จะต้องรับผิดในถ้อยคำเหล่านั้นในวันพิพากษาเหตุว่าที่เจ้าจะพ้นโทษได้หรือจะต้องถูกปรับโทษนั้นก็เพราะวาจาของเจ้าความหมายปีตอนนี้ง่ายๆคือว่าเราต้องรับผิดชอบถ้อยคำเราเพราะถ้อยคำของเรามันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันเป็นชีวิตของเราฉะนั้นเมื่อเราพูดออกมาอย่างไงเราต้องรับผิดชอบนั้นต้องระวังนะครับนั้นต้องระวังระวังในสิ่งที่เราพูดอย่าพูดในแง่ลบนะอย่าพูดในสิ่งไม่ดีมากกว่าสิ่งที่จะพูดถึงสิ่งดีเพราะเราต้องรับผิดชอบถ้อยคำนั้นนะครับแล้วก็2ก็คือพูดให้น้อยเพราะเราต้องรับผิดชอบนะครับระวังสิ่งที่เราพูดออกไป2ดีที่สุดควบคุมปากเราไว้พูดให้น้อยลงนะครับมาพูดให้น้อยลงโอกาสผิดพลาดก็จะน้อยลงด้วยนะครับแต่เมื่อถึงเวลาพูดก็ต้องพูดนะครับนะพระเจ้าสอนเรานะไปประกาศข่าวประเสริฐที่จะให้พูดก็ไม่ได้พูดแต่ที่ไม่ใช่อยู่ในบ้านพูดเยอะแยะเลยแต่พอออกไปประกาศพูดไม่ออกนะข้าพเจ้าช่วยเรานะครับในยอห์นบทที่1ต่อไปครับด้วยกันนะครับ1 2 3พระเจ้าได้ทรงทำตามถ้อยคำของพระองค์เสมอก่อนที่พระเจ้าได้ทรงสร้างโลกนี้พระองค์ได้ตรัสว่าในปฐมกาลพระวาทะดำรงอยู่และพระวจนะทรงสถิตอยู่กับพระเจ้าและพระวาทะทรงเป็นพระเจ้าในปฐมกาลพระองค์ทรงดำรงอยู่กับพระเจ้าพระเจ้าสร้างโลกด้วยอะไรครับถ้อยคำไม่ใช่ด้วยพระหัตถ์ของพระองค์แต่เพียงแต่พูดแค่นั้นเอง
พูดออกมาสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นและสำเร็จฉะนั้นคำพูดสร้างชีวิตคำพูดสร้างสิ่งต่างๆนะครับการถ้อยคำของเราก็เหมือนกันถ้อยคำของเรามีชีวิตถ้อยคำของเราสามารถจะสร้างสิ่งใดขึ้นมาก็ได้เพราะฉะนั้นทำไมเรามาคริสตจักรทำไมเราไปเซลล์เรามาคริสตจักรเพื่อจะฟังถ้อยคำของพระเจ้าและถ้อยคำของพระเจ้าให้ชีวิตและเมื่อเราไปเซลล์แล้วก็พูดถึงถ้อยคำของพระเจ้าหนุนใจกันใครมีคำพยานใครมีเลม่าใครมีอะไรเราแบ่งปันกันและทำไมให้กลุ่มทีม2นะครับเราได้รับถ้อยคำแล้วเราส่งให้กันได้กันเพราะอะไรเพราะมันจะสร้างชีวิตของซึ่งกันและกันเราได้รับเห็นไหมพระคัมภีร์ตอนเดียวบางทีเราเห็นไม่เหมือนกันแต่ละคนอาจจะคนละมุมและเมื่อเราได้มุมนั้นเขาได้มุมนี้เขาได้มุมนั้นเราฟังเราก็ยิ่งได้รับพระคำก็ยิ่งสร้างชีวิตของเราขึ้นพระคำก็ยิ่งหนุนใจเราขึ้นมาถูกไหมครับเมื่อเรามาเซลล์นะครับเมื่อเราอยู่ด้วยกันให้ใช้ถ้อยคำของพระเจ้าพูดให้กันและกันอยู่เสมอนั้นมันจะสร้างชีวิตของเราให้มั่นคงขึ้นนะครับในคำว่าพลังในภาษากรีกใช้คำว่าดูนามิสนะครับซึ่งมีความหมายว่าดูนามิสหรือระเบิดพระเจ้าทรงมีคำพูดซึ่งคำพูดของพระเจ้ามันมีพลังยิ่งกว่าระเบิดนะสดุดีบทที่18ข้อ13อ่านด้วยกัน1 2 3ข้าเจ้าทรงนองถูกต้องในฟ้าสวรรค์และองค์ผู้สูงสุดก็เปล่งสุรเสียงโอเคนี้นะครับเพียงคำเดียวของพระเจ้าก็สามารถให้ชีวิตหรือสร้างขึ้นหรือทำลายได้เพียงคำเดียวของพระเจ้าจักรวาลเกิดขึ้นเพียงคำเดียวของพระเจ้าโลกนี้เกิดขึ้นเพียงคำเดียวของพระเจ้าชีวิตต่างๆของสัตว์ต่างๆได้เกิดขึ้นนะและเพียงพระเจ้าพูดคำเดียวนะครับฟ้าลงมาหรือจะทำลายหรือจะอะไรมันก็หมดไปทันทีนะคำพูดของพระเจ้าทรงฤทธานุภาพและทรงฤทธิ์เดชนะครับสดุดีอีกขอโทษตอนนี้มาสดุดีบท33อ่านด้วยกัน1 2 3มีไหมครับฟ้าสวรรค์ก็ถูกสร้างขึ้นมากับบริวารทั้งปวงก็ด้วยลมพระโอษฐ์ของพระองค์ครับวันนี้ได้พูดไปแล้วโดยพระคำของพระเจ้าฟ้าสวรรค์ถูกสร้างขึ้นสิ่งต่างๆเป็นขึ้นนะโดยพระคำของพระเจ้ามากมายเห็นนะครับฮีบรูบทที่11ข้อ3โดยความเชื่อนี้เองเราจึงเข้าใจว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างด้วยพระกำลังของพระองค์จากนั้นสิ่งที่มองเห็นเป็นสิ่งที่เกิดจากสิ่งที่ไม่ปรากฏให้เห็นครับวันนี้ผมก็ได้เทศประจำตรงนี้ถ้าขอบคุณพระเจ้าผมเตรียมคำเทศอันนี้ก็จะมาจากหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมอ่านแล้วก็เอามาดัดแปลงแล้วมาคิดพิจารณาดูจริงๆผมว่าคริสเตียนเราเยอะนะที่เราเป็นคริสเตียนเราเชื่อพระเจ้าแต่เราจะดำเนินอยู่ในมิติข้างล่างนี้นะมิติข้างล่างนี้มันส่งอิทธิพลต่อเราเยอะแน่นอนคนในโลกทั่วไปมันตรงนี้มันมีอิทธิพลกับเขาโดยตรงอยู่แล้วแต่ของเราที่เป็นคริสเตียนสิ่งเหล่านี้นะครับมันก็มีอิทธิพลต่อเราแต่เราอย่าให้มันคุมชีวิตของเราเราต้องทะลุกรอบตรงนี้ขึ้นไปข้างบนเข้าไปสู่มิติของพระเจ้านะซึ่งในพระบิดาตอนนี้ดังนั้นสิ่งที่มองเห็นจึงเกิดจากสิ่งที่ไม่ปรากฏให้เห็นเราอยากจะเห็นอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเราจริงเราต้องขึ้นไปข้างบนมิติตรงนั้นอธิษฐานกับพระเจ้าคุยกับพระเจ้าให้พระเจ้าประทานนิมิตให้เราความฝันให้กับเราและก็เห็นสิ่งต่างๆนั้นที่เกิดขึ้นในมิติตรงนั้นเมื่ออันนี้นี่ประสบการณ์นะสิ่งที่มองเห็นมาจากสิ่งที่มองไม่เห็นฉะนั้นเราอย่าบ่นและอย่าพูดว่าแย่อย่าพูดอะไรเพราะคุณพูดอะไรสิ่งนั้นมันก็จะเกิดขึ้นถึงแม้มันยังไม่มีนะเดี๋ยวมันจะมีนะแทนที่จะเป็นอย่างนั้นเราพูดสิ่งดีๆนะพูดสิ่งที่เป็นพระพรพูดสิ่งความเข้มแข็งพูดการเจริญขึ้นพูดความเข้มแข็งนะพูดพระพรพูดอะไรเพื่อจะให้สิ่งนี้มันเป็นดีไหมครับนะครับโอเคไปอันที่3ขอโทษ2พระคัมภีร์ได้รับการดลใจจากพระเจ้า
นะพระบิดาการดลใจจากพระเจ้า2 ทิโมธีบทที่3 16 ถึง 17ครับเราอ่านด้วยกันความเพียรทุกข้อได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขคนให้ดีและการอบรมในทางธรรมเพื่อคนของพระเจ้ารักพร้อมที่จะกระทำการดีทุกอย่างนะครับท่านพีเขียนโดยคนประมาณ40 คนซึ่งเบื้องหลังแตกต่างกันบางคนเป็นกษัตริย์บางคนเป็นคนเก็บภาษีบางคนเป็นชาวประมงหรือบางคนก็เป็นนักปราชญ์หรืออะไรก็มีทุกรูปแบบนะและใช้เวลาประมาณ 1,600 ปีประมาณนั้นในการเขียนแต่ว่าพระคัมภีร์นี้สอดคล้องกันทั้งหมดนะครับเพราะอะไรเพราะมีผู้ดลใจคนเดียวกันคือองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับหรือพระเจ้าดลใจคนเหล่านี้ชีวิตคนเหล่านี้อุทิศกับพระเจ้าและเขายอมกับพระเจ้านั้นพระเจ้าใช้ชีวิตของเขานะครับในสภาพที่เขายอมทั้งหมดและเขียนเรื่องราวขึ้นมาซึ่งมีพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำฉะนั้นมันจึงสอดคล้องกันสอดคล้องกันพอจะหาจุดจริงๆเขาบอกว่ามันมีจุดบกพร่องเหมือนเห็นแต่เนื่องจากของบางอย่างเรายังศึกษาไม่ถึงหรือข้อมูลบางอย่างยังไม่พบเช่นว่าเมืองบางเมืองหรืออะไรเขาบอกว่าไม่มีหรืออันนั้นไม่อันนี้ไม่นั้นแต่จริงๆแล้วมันข้อมูลทุกอย่างมันถูกหมดมาพบทีหลังเนื่องจากบางอย่างมันยังไม่ถูกพิสูจน์ออกมาก็ได้นะครับแต่ยังไงก็ตามเราพบว่านะพระพีทุกตอนนะมันสอดคล้องกันและมันเป็นเรื่องเดียวกันมันไม่ขัดแย้งกันถึงแม้เขียนคนละยุคสมัยเขียนคนต่างกันนะครับอันนี้คนที่เรียน BT อะไร BTCL นะก็จะได้เปรียบหน่อยพอก็จะเรียนพระคัมภีร์เยอะแล้วก็รู้พวกนี้เยอะนะครับอาการว่าดลใจใน2 เปโตร 1 ข้อที่ 10นะครับว่าคำเหล่านี้ไม่ใช่มาจากความคิดมนุษย์แต่มนุษย์ได้กล่าวคำจากพระเจ้าโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ดลใจเขาฉะนั้นพระคัมภีร์จึงไม่ผิดพลาดและไม่ตกยุคสมัยนะไม่ตกยุคสมัยพระคัมภีร์ได้ถูกเขียนขึ้นและถูกรักษาไว้จนวาระสุดท้ายหมายความว่ามันจะยั่งยืนอยู่เป็นนิจและทุกอย่างที่กล่าวไว้ก็จะเป็นอย่างนั้นหลายอย่างได้เป็นไปแล้วนะดาเนียลได้เห็นรูปปฏิมากรและมันแสดงถึงยุคนั้นยุคนี้และจนไปถึงสิ้นยุคและทุกอย่างกำลังเริ่มพิสูจน์และประคำของพระเจ้ามันเป็นจริงจะไม่ผิดพลาดพระพีได้บอกว่าแม้จุดหนึ่งหรือขีดหนึ่งจะล่วงไปก็หาไม่ได้แต่จะสำเร็จทุกอย่างนะสำเร็จทุกอย่างฉะนั้นให้เรามั่นใจนะครับว่าพระคำของพระเจ้าของเราเป็นพระคำที่ยั่งยืนและแน่นอนและมีชีวิตพระบีช่วยให้เรารู้จักและเชื่อในพระเยซูในยอห์นบทที่20เห็นไหมครับพระเยซูได้ทรงประทานให้สัมพันธ์ประกาศต่อหน้าสาวกเหล่านั้นซึ่งไม่ได้บันทึกไว้ในหนังสือเล่มนี้แต่การที่ได้บันทึกเหตุการณ์เหล่านี้ไว้ก็เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าและเมื่อมีความเชื่อแล้วท่านก็จะมีชีวิตโดยพระนามของพระองค์ครับพระวจนะของพระเจ้ามีไว้เพื่อจะช่วยให้เราทั้งหลายได้พบความเชื่อและได้รู้จักกับพระเยซูคริสต์ความเชื่อเกิดขึ้นได้ยังไงจากฮิบรูลงความเชื่อเกิดขึ้นจากการได้ยินและการได้ยินเกิดขึ้นจากการประกาศพระวจนะของพระเจ้าโอ้นี่เขาต้องไปข้อนี้ได้ร้อยเต็มร้อยนะครับท่านพี่น้องถ้าเราอยากเห็นคนมาเชื่อพระเจ้าคุณอธิษฐานอย่างเดียวไม่พอครับคุณต้องเอาไปพูดถ้อยคำก็ขอพระเจ้านำให้ผมรู้ว่าจะคุยกับเขาอย่างไรเก็บพระคัมภีร์เป็นหนังสือที่สำคัญที่สุดเราจะอ่านยังไงนะครับจะอ่านยังไงเดี๋ยวนี้เราอ่านในกลุ่มจีม2เราอ่านเฉลี่ยแล้วมันประวัติวันละประมาณ2 บทครึ่ง3 บท1 ปีก็จะอ่านได้1 รอบ1 ปีถ้าเราอ่านตามตารางอย่างนี้ไปเรื่อยๆนั่นหมายความว่าครบปีเราจะอ่านได้1 รอบแล้วแต่ว่าถ้าจะอ่านไวกว่านั้นอ่านวันละ20 บท90 วันจบเลยเอาขอโทษไม่ใช่20 บท20 หน้าก็ประมาณสัก 4-5 บท 5-6 บทนี่เหมือนกันนะประมาณสัก90 วันก็จะจบก็ทำต่อไปนะครับทำต่อไปนะ
3 ลักษณะของพระคำของพระเจ้าเป็นอย่างไรนะในฮีบรูบทที่4ข้อ12เราอ่านด้วยกันครับ1 2 3มีไหมฮีบรู 45ครับ ฮีบรูบทที่4ข้อ12เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นไม่ตาย และทรงพลานุภาพอยู่เสมอคงยิ่งกว่าสัพของคงใดๆแทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณตลอดข้อกระดูกและไขในเกล็ดกระดูก ครับ และสามารถที่จะใช้ความคิดและความมุ่งหมายในใจด้วย เห็นไหมในตรงนี้พระคำพระเจ้ามีชีวิตนะครับมีชีวิตฉะนั้นเมื่อเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าเราเชื่อในพระคำของพระเจ้าเราจะพบว่าชีวิตของเราฟ่องฟูขึ้นยิ่งเราสนใจยิ่งเราอ่านชีวิตของเราก็จะเข้มแข็งมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันที่2มีพลานุภาพสามารถทำให้เกิดผลได้คนที่มีพระคำของพระเจ้าทำงานในชีวิตเขาจะมีพลังและเกิดผลตัวอย่างโยเซฟทำไมโยเซฟเมื่อถูกล่อลวงเขาไม่ทำตามเพราะอะไรเพราะใจเขามีพระเจ้าเขามีถ้อยคำของพระเจ้าเขาบอกว่าถ้าผมทำผิดไม่ใช่ผิดแค่นี้แต่ผิดต่อพระเจ้านะเพราะพระคัมภีร์ได้สอนนะครับบอกว่าเมื่อเราทำผิดอะไรก็ตามเป็นการทำผิดต่อพระเจ้าด้วยดังนั้นเขาไม่อยากจะทำนั้นดังนั้นเนื่องจากพระคำมีผลอยู่ในชีวิตเขาได้ป้องกันเขาและพระคำในพระคัมภีร์ปฐมกาลก็บอกหลายตอนบอกว่าโยเซฟเองนะครับทำอะไรก็เกิดผลเพราะอะไรเพราะพระเจ้าอยู่ด้วยนะพระเจ้าอยู่ด้วยหรือถ้อยคำของพระเจ้าอยู่ด้วยกับเขาทำให้ชีวิตเขาเกิดผลและผมเชื่ออย่างนั้นว่าคนใดก็ตามที่ให้พระคำของพระเจ้าเข้าสู่ชีวิตเขาเป็นคนฉลาดเป็นคนมีปัญญาและเขาสามารถจะทำอะไรได้เกิดผลมากขึ้นนะครับมากกว่าคนอื่นๆมีความฉลาดและจะมีความเจริญขึ้นนะเพราะว่าพระคำของพระเจ้าทำให้ชีวิตเขานั้นเข้มแข็งขึ้นและมีพลังและเกิดผลนั้นพระคำของพระเจ้าในหน้าถัดไปนะมีความคมและหนักแน่นคำว่า2 คมนี้ปากหมายถึงปาก2 ปากเนี่ยปากเดียวก็รายการน่าดูแต่ปาก2 ปากเนี่ยครับแต่ตรงนี้ก็หมายถึงมันคมมากนะเคยถ้ามีดนี่นะมีดผ่าตัดของหมออันเล็กๆไม่ใหญ่เลยไหมนะแต่มันคมมากใช่ไหมผมเคยเห็นในบางทีในหนังเนี่ยมันกรีดแล้วโอ้โหเหี้ยเลยมันนะมันต้องคมแต่ถ้าเอามีดปังตอนี้ไปผ่าตัดนี่ผมว่านะไม่ได้นะ มันกระลุ่มกระลิ่งหมดใช่ไหม นะเหมือนกันพระคำของพระเจ้ามันคมหมายความว่ามันแทงทะลุเข้าจิตใจของเราเพื่อจะตัดเอาสิ่งต่างๆที่ไม่ดีออกไปบางอย่างมันฝังกระดูกฝังอยู่ในชีวิตของเราความบาปความไม่ดีความมนทินความอะไรเนี่ยพระคำของพระเจ้าเท่านั้นที่มันตัดเอาสิ่งนั้นออกไปได้นะครับปรัชญาเอาออกไปไม่ได้ความรู้ทั่วไปเอาออกไปไม่ได้แต่ถ้อยคำของพระเจ้าเท่านั้นที่มีความคมพอที่จะตัดและจัดการเอาสิ่งไม่ดีต่างๆออกไปจากชีวิตของเรานะครับและขนาดเดียวกันพระคำของพระเจ้ามันก็สร้างชีวิตของเราขึ้นมาด้วยสร้างเราขึ้นมาด้วยนะครับดังนั้นขอบคุณพระเจ้าที่เรามีพระคำของพระเจ้าบางคนนึกว่าฟังพระคำของพระเจ้าบางทีมันแทงทะลุจิตใจหรือบางคนฟังพระคำของพระเจ้านะแล้วฟังแล้วเหมือนอาจารย์ว่าหรืออาจารย์กำลังด่าหรือเปล่าไม่บางทีผมก็ไม่รู้ใครเป็นใครอะไรแต่พระคำของพระเจ้ากำลังทำงานในชีวิตผมก็ได้นั่นกำลังเตือนคุณให้กลับใจหรือกำลังบอกอะไรบางอย่างผมไม่รู้นะไม่เคยตั้งใจจะไปรู้ว่าใครมีอะไรมากมายนะครับไม่เคยตั้งใจจะมาพูดว่าไม่เคยคิดอย่างนั้นนะครับแต่นั่นคืองานของพระวิญญาณเราต้องยอมรับและกลับใจเห็นนะครับนี่ถึงตรงไหนละมีหนักแน่นแล้วก็พระคำของพระเจ้าสุดท้ายนะครับพระคำของพระเจ้าเป็นอาหารแห่งจิตวิญญาณของเราเป็นน้ำนมนะเมื่อเด็กเกิดใหม่ต้องการน้ำนมอาหารอ่อนหน่อยย่อยหน่อยนะเช่นหัวหน้าเซลล์ย่อยให้ฟังหรือนักเทศย่อยพระคำแล้วเอาให้เขาฟังนะครับแต่ช่วงนี้จะเห็นว่าผมเทศนาผมเทศอาหารแข็งขึ้นหน่อยนะมันจะไม่บางทีมันจะไม่ค่อยหมายความว่าอะไรคือไม่ค่อยเป็นที่แตะใจทั่วๆไปมากนักนะครับแต่มันจะเป็นคำที่กระตุ้นเป็นคำที่ท้าทายเป็นคำที่
จะช่วยเราให้เข้มแข็งขึ้นนะครับนั้นมันมีทั้งน้ำนมแล้วก็มีอาหารและมีอาหารแข็งนะครับเราต้องมีทั้ง3อย่างถ้าเราเชื่อใหม่อาหารมันอาจจะอ่อนหน่อยเช่นอาหารมานาผมบอกแล้วนะมานานี่เป็นน้ำนมเลยนะครับน้ำนมเหลวเยอะแล้วไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วและถ้าเราอ่านแต่มานามันจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับถ้าเราเป็นคริสเตียนเข้มแข็งขึ้นแล้วเราต้องการอาหารที่จะเอามาเสริมร่างกายเราได้และไปถึงขั้นหนึ่งบางทีเราจะต้องมีอาหารแข็งบ้างที่หมายว่าต้องเคี้ยวต้องศึกษาดูต้องคิดนะครับเหมือนตอนนี้เราศึกษาถ้อยคำเลม่าเนี่ยก็เราเป็นเหมือนอาหารแข็งแล้วต้องสกัดเอาเองต้องดูเอาเองต้องดึงเอาเองนะครับเอาละสุดท้ายนี้ก็คือว่าชีวิตของเราต้องสัตย์ซื่อกับพระคำและเพาะนิสัยและสร้างวินัยอันนี้ในชีวิตของเราอยู่เสมอกับถ้อยคำของพระเจ้าเมื่อพระคำของพระเจ้ามันสามารถจะเปลี่ยนชีวิตของเราได้นะและพระคำของพระเจ้าทรงพลานุภาพพระคำของพระเจ้าทำให้เรามีชีวิตขึ้นมาดังนั้นเราต้องอ่านอยู่เสมอแต่สิ่งนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเป็นธรรมชาติของเราเราเองจะต้องขอพระเจ้าช่วยนะครับและก็เราเองต้องฝึกอ่านอยู่เสมออ่านอย่างมีระเบียบอ่านอย่างหิวกระหายอ่านอย่างตระหนักว่าสิ่งนี้มันสำคัญชั้นใครก็ตามที่เริ่มเข้าชั้นมาถึงชั้นจริงๆมาถึงชั้นโปรนี้แล้วโปรโพสเอ็นนี้นะครับ